เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เชื่อว่าหลายคนต้องเคยมีโมเมนต์นี้ครับโมเมนต์ที่ส่องกระจกแล้วบังเอิญไปจ๊ะเอ๋กับผมงอกเส้นแรกที่ชูคอทักทายเราแบบไม่ได้รับเชิญเลยสักนิด โอ้โหอาการยอดฮิตเลยค่ะ ทีแรกคือถอนหายใจ และต่อจากนั้นคือหยิบแหนบ คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่ามันก็แค่ความแก่ชราแหละ สัจธรรมชีวิตที่ย้อนกลับไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราบอกว่าลึกๆลงไปใต้หนังศีรษะของเราเนี่ย มันมีความลับระดับจักรวาลซ่อนอยู่ล่ะ ใช่เลยครับ วันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปเจาะลึกความลับของเม็ดสีที่สั่นสะเทือนวงการแพทย์เลยนะ เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมผมถึงฟอกสีตัวเองจากข้างใน ความเครียดทำให้ผมขาวชั่วข้ามคืนได้จริงหรือเปล่า และที่พีคที่สุดคือ วิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีรีเซ็ตนาฬิกาเส้นผมให้ผมงอกกลับมาดำได้จริงดิ หูยแค่เกริ่นก็ขนลุกแล้วค่ะ ใครที่กำลังเล็งคิวร้านทำสีผมอยู่ชะงงักไว้ก่อนเลยนะคะ มารับชมคลิปนี้ให้จบก่อน เพราะความรู้ฟินๆรอคุณอยู่เพียบเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารากผมของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ท่อกลวงๆที่มีเส้นผมงอกออกมานะแต่มันคืออวัยวะจำลองหรือที่เรียกว่ามินิออร์แกนที่มีความซับซ้อนเวอร์หวังมากเลยให้จินตนาการว่ารากผมของเราคือโรงงานพ่นสีที่เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมงครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วในโรงงานนี้ก็จะมีพนักงานคนสำคัญที่เรียกว่าสเต็มเซลล์เมลาโนไซต์อาศัยอยู่ในโซนโกดังพักสินค้าที่เรียกว่าบัลช์ค่ะพอถึงเวลาที่เส้นผมเริ่มงอกใหม่ พนักงานพวกนี้ก็จะเคลื่อนตัวลงไปที่ฐานรากผมหรือบัลป์เพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นช่างพ่นสีที่สมบูรณ์แบบเลย ใช่เลยครับ และช่างพวกนี้ก็จะทำการฉีดเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินเข้าไปในแกนเส้นผมที่กำลังสร้างตัวขึ้นมาทำให้ผมเรามีสีดำสีน้ำตาลหรือสีบลอนด์ตามแต่พันธุกรรม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพออายุเยอะขึ้นทำไมจู่ๆโรงงานถือหยุดผลิตสีล่ะครับสมัยก่อนนักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าสเต็มเซลล์พวกนี้มันเสื่อมแล้วก็ตายหายไปจนหมด แต่งานวิจัยระดับช็อกโลกในปี 2023 จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กหรือ NYU เผยความจริงที่พีคมากเลยค่ะ เขาใช้เทคนิคสแกนดูเซลล์แบบเรียลไทม์แล้วพบว่าสเต็มเซลล์สร้างสีผมเนี่ย มันมีความสามารถแบบกิ้งก่าคาเมเลียน คือเปลี่ยนสถานะสลับไปมาได้ แต่พอเราแก่ตัวลงเซลล์พวกนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันแค่ติดลมค่ะ ติดลมใช่เลยครับเหมือนพนักงานติดอยู่ในโกดังและหาทางออกไปหน้างานไม่ได้มันก็เลยไม่ได้รับสัญญาณ WNT ที่จะสั่งให้ไปพ่นสีเส้นผมที่งอกออกมาก็เลยกลายเป็นสีขาวแบบงงๆเลยครับ ยังไม่พอนะคะ นอกจากพนักงานติดลมแล้ว โรงงานเรายังมีปัญหาสนิมกินด้วยค่ะ อุ้ยสนิมชีวภาพอันนี้น่ากลัวเลยครับคือปกติในกระบวนการผลิตสีเนี่ยมันจะเกิดของเสียที่เรียกว่าอนุมูลอิสระไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือ H2O2 ขึ้นมาร่างกายเราตอนวัยรุ่นๆก็จะมีเอนไซม์ชื่อแคทาเลสคอยกวาดทิ้งให้เลยครับแต่พออายุเยอะขึ้นเอนไซม์ตัวนี้ดันลดลงทำให้ H2O2 สะสมมหาศาลในระดับมิลลิโมลาร์เลยทีเดียวครับ แล้วไอ้เจ้าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยมันก็คือสารฟอกสีผมดีๆนี่เองค่ะ มันเข้าไปกัดกร่อนทำลายเครื่องจักรผลิตสีที่ชื่อว่าไทโรซินเนสจนพังพินาศเลย สรุปก็คือเส้นผมเราฟอกสีตัวเองจากข้างในค่ะคุณผู้ชม ฟังดูสิ้นหวังมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนคงสงสัยว่า แล้วความเครียดล่ะ มันเกี่ยวอะไร ทำไมเวลาเครียดจัดๆถึงรู้สึกว่าผมงอกไวขึ้น เรื่องนี้มีศึกประชันทฤษฎีระหว่าง2มหาวิทยาลัยระดับโลกเลยนะ อย่างฮาร์วาร์ดกับโคลัมเบียเลยครับ เปิดสังเวียนเลยค่ะ ฟังฮาวาดเสนอโมเดลสายโหดในปี 2020 บอกว่า เวลาเราเครียดจัดแบบสู้หรือถอย ระบบประสาทซิมพาเทติกจะหลั่งสารนอร์อะดรีนาลีนหรือนอร์เอพิเนฟรินออกมาอาบรากผมโดยตรงเลย สารตัวนี้แหละครับตัวดี มันไปกระตุ้นให้สเต็มเซลล์พนักงานของเราตื่นตัวขั้นสุด แบ่งตัวอย่างบ้าคลั่งแล้วก็หนีออกจากรากผมไปจนหมดเกลี้ยงเลย งานนี้คือปิดโรงงานถาวรกู้คืนไม่ได้ครับ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมความเครียดเฉียบพลันถึงทำให้ผมงอกพึบพับได้ ฟังดูใจสลายนะคะ แต่ฟ้ายังมีตาค่ะ เพราะฝั่งโคลัมเบียในปี 2021 บอกว่า เดี๋ยวก่อนพวก ในมนุษย์มันย้อนกลับได้นะเว้ย จริงดิ ใช่ครับ ทีมโคลัมเบียเขาเอาเส้นผมมนุษย์มาสแกนดูโปรตีนทีละเสี้ยวมิลลิเมตรเลยนะ แล้วเอาไปเทียบกับไดอารี่บันทึกความเครียดของอาสาสมัคร ผลคือช็อกวงการมากเลยครับ เขาพบว่าตอนที่อาสาสมัครเครียดหนักๆ เช่นช่วงหย่าร้าง ผมมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทา แต่พอคนคนนั้นได้ไปพักร้อนหรือความเครียดลดลง เส้นผมเส้นเดิมนั่นแหละกลับมาสร้างเม็ดสีดำได้อีกครั้ง ว้าว เขาอธิบายว่ามันเป็นทฤษฎีเกรนขีดจำกัดค่ะ คือไมโตคอนเดรียหรือเครื่องจักรไฟฟ้าของเซลล์เราเนี่ย มันทำตัวเป็นเหมือนเสาอากาศรับสัญญาณความเครียด ถ้าเราเครียดจนทะลุขีดผมก็จะงอก แต่ถ้าเรารีบจัดการความเครียดดึงตัวเองกลับมาได้ทันก่อนที่สเต็มเซลล์จะตาย โรงงานก็จะกลับมาเปิดพ่นสีได้ใหม่เลยค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีความว้าวอีกอย่างคือเรื่องอาหารการกินด้วยนะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวพบว่าการกินอาหารไขมันสูง High Fat Diet ติดต่อกันแค่ไม่กี่วัน สามารถสร้างความเครียดจนบังคับให้สเต็มเซลล์เม็ดสีในรากผม เปลี่ยนตัวเองเป็นเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์สร้างไขมันได้เลยนะ โอ้โห เปลี่ยนสายอาชีพใช้เลยครับ โหดมากค่ะ แล้วอีกเรื่องที่คนมักพลาดคือ paradox ของยาย้อมผมค่ะ พอเรามีผมงอกเราก็ไปโกรกสีตามปกติถูกไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่ายาย้อมผมถาวรที่มีสาร PPD ผสมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย มันจะสร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลที่รุนแรงมาก ทะลุทะลวงลงไปทำลายสเต็มเซลล์รากผมที่ยังเหลืออยู่ให้ตายเกลี้ยงเลยค่ะ ยิ่งย้อมยิ่งงอกจริงๆค่ะคุณผู้ชม เป็นวงจรอุบาทที่แท้ทรูเลยครับ แต่ไม่ต้องเศร้าไปนะ เพราะตอนนี้นวัตกรรมทางการแพทย์ล้ำแน่ไปมากแล้ว วงการวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนายาและสารบำรุงที่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เช่น การใช้ PCKUS หรือผิวโดคาตาเลสมาช่วยสลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในรากผมให้กลายเป็นน้ำได้เลยครับ หรือนวัตกรรมเปปไทด์อย่างเกรเวิร์สที่ไปเลียนแบบฮอร์โมนกระตุ้นสีผม สั่งให้โรงงานกลับมาพ่นสีอีกครั้งค่ะ และที่น่าภูมิใจมากเลยคือนวัตกรรมของไทยเราเองค่ะ อย่างแอนโทไซยานินไรซ์คอมเพล็กซ์ที่วิจัยโดยจุฬาและมหิดล เป็นการนำแอนโทไซยานินจากข้าวไรซ์เบอร์รี่และดอกอัญชัน มาผนวกกับสารสกัดสมุนไพรของไทยเราค่ะ ซึ่งไอตัวนี้เด็ดมากเลยครับ มันไปกระตุ้นยีนที่บ่งบอกความเป็นสเต็มเซลล์ได้ถึง 5-6 เท่าเลย พูดง่ายๆ คือไปปลุกพนักงานที่ติดลมอยู่ให้ตื่นขึ้นมาทำงานอีกครั้ง แถมยังช่วยต้านสนิม H2O2 ได้ด้วยนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในการทดสอบทางคลินิกที่สิริรอดเลยนะครับ น่าติดตามมากๆเลยครับ สรุปเลยนะคะคุณผู้ชม ผมงอกไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขอายุที่เพิ่มขึ้นนะ มันคือนาฬิกาชีวภาพที่สะท้อนถึงระบบนิเวศในรากผมของเราทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องพันธุกรรมอย่างยีน IRF4 ที่เป็นต้นทุน และไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเร่งค่ะ จริงด้วยครับ ถ้าเรารู้จักบริหารความเครียดไม่ให้ไมโตคอนเดรียรับบทหนักจนเกินไป กินอาหารที่มีประโยชน์ เติมวิตามิน B12 ทองแดง สังกะสี และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ที่เป็นตัวทำลายล้าง เราก็สามารถช่วยชีวิตสเต็มเซลล์เม็ดสีของเราไว้ได้เลยครับ จำไว้นะคะ โรงงานสีผมของบางคนแค่หยุดพักชั่วคราว ยังไม่ได้ตายถาวร ถ้าเราดูแลระบบนิเวศนี้ให้ดี เส้นผมที่เคยวายขาวก็อาจจะกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป